บางปอนตอนนี้ถึงนี้ขยมเมียนหมกโฮบชายกรึงผสมปลายชมรอจังเมียนโดจีบางกีมักยังเยอะมักซาสระบางกีก็ยังเยอะบางกีซาสระและทุ่มหล่อปลายเมนโดจีกรอดตำบะแรงกระสับโอบแรงมาเตะพลาวจังสมบางปอนจูสนาตั้งเอาขึ้นนี้จมูกหนึ่งขยม
។